เกินเยอะเฮ้ยตัวแรกของเขาครับไอ้ยาเดี๋ยวหมันจริงครับตัวนี้ไหนดูหยุดพันวานเป็นไงอ่ะเฮ้ยสวยเป็นเหยื่อตัวนี้ไม่ใช่ลูกแกครับอย่าเป็นลูกแกนะอับอย่างเดียวโผล่แน่ครับโอ้โหเลยโอ้ยโอ้โหอย่างดีอ่ะโอ้ส้มนะยอมเนื้อดีอ่ะเนี่ยเหยื่อผมเองนะครับตัวนี้ใครติดต่อสั่งซื้อได้นี่ครับเขาครับเฮียโอ้อัดอะไรมาเลยเฮ้ยไอ้หยาบโม้เนี่ยแต่เวิร์ดไหนดูช่อง YouTube หน่อยนะเนี่ยน้ำจิ้มไม่ตอนได้ซื้อมาจิกนะฮะแต่ทีหลังดอกหน้าดินดีกว่าครับจิกไม่ได้ครับตอนสมัยที่ว่าโอ้ยสวยตัวนี้โอ้ไม่นอนตัวที่ชมพู่กินดีว่ะวันนี้แหมโอ้ยคนใหญ่ยิบแหวงโอ้เดี๋ยวใครไม่รู้แต่ของผมนั่นแหละปลากับข้าวไปก่อนนะครับเช้าโอ้ไต่เล่นอย่างเดียววันนี้ครับเด็กเช้าไม่รีบครับผมจัดปลากับข้าวก่อนกับข้าวไต่อัดอย่างเดียววันนี้โอ้ยโกดแท้โอ้ยโดดน้ำด้วยแดงโอ้โหเดี๋ยวซอครับโอ้โหแท้ครับตัวนี้โอ้ยท่านผู้ชมครับกดโอ้โหโกแน่โกใหญ่แน่ครับท่านผู้ชมครับโดนแล้วครับนักแฟดคนหล่อผมโดนนะครับเบิร์ดรับต่อแล้วครับยับช่วงต่อแล้วครับผมโอ้ยสวิงมาเลยครับไต่โอ้ไม่ธรรมดาครับตัวนี้นักแฟดอยู่ไกลใช่ไหมวันนี้เป็นไงครับมาคนเดียวเป็นไงบ้างครับถูกใจไหมโอ้ยวิ่งนะครับวิ่งโอ้นี่ไต่มาช่วยครับไต่ประกันดีครับเห็นไหมครับมาช่วยแล้วก็ไต่เข็ดเอวแล้วตอนนี้มีแต่กองเชียร์ครับท่านผู้ชมมาน้อยโอ้วิ่งเหยื่อเขาครับเหยื่อนักแฝดนะครับใครติดต่อได้สั่งซื้อได้เขาขายตัวไม่แพงครับแดดกินแน่นอนท่านผู้ชมทีมผมมากมีแต่เหยื่อกินทั้งนั้นนะครับท่านใช้วิทยาในการรับชมเองว่าจะเอาตรงไหนโอ้กดดูกดวิ่งหักตักได้ไส้ไอ้นั้นยังไม่เยอะกดด้วยละมุมนะครับโอ้ยโดนแดงดึงโอ้ยจำป้าเลยครับโอ้ยตายรูปไปมันดิปอดเดี๋ยวครับเอากันตายรูปเด็ดตายรูปไปปอดปอดไปคันนั่นเลยเอ้ยโอ้โหไหนเยอะนี่ยอดหนึ่งถ่ายรูปตาครับโอเคไม่ถึงเขาซ้อมฮะเขาซ้อมโดนอีกแล้วนะของแต่ตุ๊กแกเหลาตุ๊กแกก่อนครับเนื้อหวานแล้วไม่ได้เดี๋ยวปล่อยตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยแล้วตุ๊กแกทำไมตุ๊กแกอุ้ยเดือนครับท่านผู้ชมโอ้โหปล่อยตัวนี้ปล่อยครับปล่อยเล็กจนเลยปล่อยเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยโอ้ยตายท่านผู้ชมเจอแต่ปลาปล่อยเน็กก็ปล่อยอยากกินก็แอบไปนะครับปล่อยเลยบินมาเลยเด้อตัวอะไรวะโอ้บินมาเลยตัวนี้ปล่อยไม่ได้ครับตัวนี้โอ้โหเขาก็ไม่ยอมเลยครับไม่ยอมอ่อนข้อเลยครับรู้เลยโอ้รู้เลยอ่ะโอ้มองแล้วโอ้รู้เลยรู้เลยโอ้สู้นะจ๊ะครับสุดยอดกันแข็งครับสู้ด้วยโอ้ยได้เบรกได้แล้วครับโอ้ย
อ้ปลาดุกกัดแล้วดึงด้วย แข็งไปนิด มาแล้วครับตัวอะไรครับอุ้ยไอ้มงไอ้ไรวะไอ้มงโอ้โหมงมาแล้วครับโอ้โหมงแล้วครับมาด้วยไตครับทีมปูหมานจริงนะเดี๋ยวผมวันนี้ใช่ปะเขาใหญ่แล้วแล้วโอ้นักก้อยตัวนี้เอาแล้วว้ายเอาแล้วครับท่านผู้ชมเขาวันนี้เขามาฮอตจริงๆครับตั้งแต่เช้าแล้วครับโอ้สู้ด้วยครับสวยมาเลยครับไต่ ชมพูหวานรับประทานง่ายนะครับ ไอ้ยาดมกูหวานนะแต่ว่าง่ายแต่เอาขอมาแล้วครับนี่ครับต้องชมดูฮะว่าเป็นตัวอะไรครับรอชมนะครับโอ้สู้ครับโอ้ยสู้ครับ เยอะไหม ไม่เยอะเลยมันมาเลย มาแล้ว โอ้ยอย่างเกยโอ้ยดูเลยโอ้ยอย่างเกยโอ้ยถ่ายรูปแบดนี่ครับดูครับอังเกยสวยๆนะครับโอ้ปลาเนื้อดีโอ้ยแม่นอนจริงเว้ยไม่ธรรมดาเว้ยท่านผู้ชมรอยซ้ายไปถึงนู้นลูกเอาเหลา ปลาปล่อยครับ โอ้โผล่แล้วเอาฐานนะ ปล่อยอีกแล้วปลาปล่อย น่าตัวเดินเลยตายเอ้ยปลาเปลือนพองเลยเด้อคาลุตาด้วยรักเลยปล่อยตัวนี้ แล้วครับท่านเจอนิดเดียวแล้ว เขาอุ้ยนี่คงแท้คงแท้เฮ้ยคงแท้ครับ เอาค่อยๆเข้าโค้งเลยนะ คงแท้ครับ ปล่อยไหมนี่ ปล่อยตอนปล่อยคงแท้ครับขาตั้งก็กินนะไอ้ยะโอ้จะได้เว้ยข้างในนี่ข้างในโอ้โหยดื้อป่าป้อยเบ้ข้างหลังเป็นไงบ้าง ตัวนี้ไม่ใช่ปลาปล่อยครับ โอ้ยกดแท้ครับข้างหลังโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยนี่ผมปล่อยอะโชว์หน่อยดูข้างหลังไหนเอามาโชว์หน่อย3 คันเลยปลาปล่อย2ครับ ปล่อย2ได้มา1 เหยื่อใครไม่รู้ เหยื่อผมเลยครับ เป็นเรื่องเลย นี่ตัวอะไรครับโอ้ยเขาครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับไตเรานี่ครับตัวใหญ่อยู่นะครับดูไกลๆมันเล็กมองไม่สู้เลยว่ะมาถือไอ้โกดาวแล้ว ไม่จะไม่ถึง เก๋าอะ มันไม่จ่ายถึง เก๋าอะเนี่ยไม่ดึงเลยอะเดวินนี่ถ่ายđượcดูดิ การร่างแล้วแต่ยุกเลยด้วย นี่มันได้ตรงนี้ที่มองđốt á nóปักลักกันดู ไม่ดึงไม่ได้ด้วยวะเฮ้ยปลาก็ติด4 ข้างมา โอ้เฮ็ดคังโอ้เฮ็ดมาได้เด้แหมใส่ ติดปลากันเว้ย โอ้เยอะเว้ย นี่ เดี๋ยวเขาร้อยจริงวันนี้ ครับนี่ครับ โชว์ ดูครับ ดูไว้ตัวอย่างเนาะนะครับนี่ตัวอีหลัง สายันครับ สายันสันขวานบอกครับโอ้โห อัพแอร์อัพแอร์ ปลาอะไรเอ่ยเก๋านะครับ go โอ้โหเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยตัวใสกริบเลยท่านผู้ชมแปลว่าน้ำข้างล่างเป็นสีขาวแน่เลย หน้าดู ปลานุกกระเด็นโอ้ปลาเด็กกระโดน เอาหัวท้ายเอา โอ้โหเกินใหญ่โทษทีนะโอ้โหเกินใหญ่ตัวนี้นี่ตัวนุกก็เกินใหญ่โอ้โห
คู่อีกแล้วครับ โอ้ยกู้เลยแหมผมลงไม่ทันถึงปืนมันโดนกันแล้วได้ไหนโชว์ดิไหนดูใหม่นี่นี่โอ้ยเดี๋ยวใครเดี๋ยวผมนะโดนนะครับเดี๋ยวอัดอย่างเดียวครับคิดว่าตัวอะไรครับ เพื่อนครับ โอ้โหเกินใหญ่เว้ยนี่ครับตาสว่างหน่อยท่านผู้ชมระดับเกือบรับแล้ว อัดอย่างเดียวท่านผู้ชมแหมเอ้ยตัวตัวนี้เหยาวอะเล็กเกินปากป้อยเป้วันนี้ เดี๋ยวผมทำงานก่อนกันผมพาลูกค้ามา กล้าตื้อวุ้โดนผมนี่ไม่รู้โดนอะไรแข็งวัด ไม่ใช่เก่าเมื่อวันนี้อุ้ยโดนแล้วครับโดน เด้อย โอ้ยสีข้างครับ สีข้างมาอะไรอะ ลึกๆวันนี้ไม่ใช่นะครับสีข้างบอกครับลงแล้วครับ โอ้โหมองโอ้โหสุดยอดตอบ2 ทีอะเมื่อกี้ไอ้นะ มีเล็กก็ต้องมีใหญ่ โอ้ย อัพท่านผู้ชมใหญ่ไปผมบอกโอ้จับเว้ยผมช่วยกลางน้ำเลยดูกันเลยโอ้ยสมช่วยกลางน้ำเลยใส่สวยอ่ะใส่สวยครับ งั้นเดี๋ยวก็ปล่อยครับตัวนี้โอ้ย แต่วันนี้โดนแต่ปลากับข้าวครับผม กับข้าวผมนี่ มาแล้ว โอ้ยเพื่อนอยู่โอ้ยดับโอ้ยตัวใช้ได้ตัวนี้เอานี่ครับเหยียบ น้ำใหม่ครับผม โอเคท่านผู้ชมเอาเร็ว ปลาฟุ้งนะตบกลางน้ อืม ำเฮ้ยถือจังหวะเก๋าเปล่าวะ มอง เฮ้ย ตายแล้วเก๋า โอ้โหเกือบรุดจะรุดโอ้โจยยาผมดิโอ้แม่นอนจริงเลยยา เก๋าอะไรวะขึ้นมาตบกลาง โอ้ น้ โหกูใจเพ่งโยโอ้ยยาตีกปูนี่มันจริงนะพี่ชม ำ โอ้ตัวนี้ใส่กิโลได้ไต ประมาณโล8ครับ โล8 ขีดนะไม่ถึง2 โล ถึงครับ2 โลเดียว โอเคสวยงามหาไม่ได้ว่าแต่อย่าหวานผม เลยนะนี่ดูสู้ตัวนี้ได้ป่ะนี่ โอ้ยอัพท่านผู้ชมโอ้ยแต่ใหญ่ 2 โลขึ้นมา โอ้ฟันไหนเด้อฟันโอเควะ เฮ้ย เอาดูตกใจเยอะเลยไม่จ่ายอย่าป้อม จริงอ่ะ ไม่จ่ายครับไม่จ่ายสวิงนะ เฮ้ย สวิงนะ อัพแอร์ สวิงนะ เฮ้ยอัพแอร์ สวิงนะโอ้โหไปยัย แอร์ถ้วย โอ้ นี่ครับผม โอ้ เหยื่อกินทุกอย่าง ของนั่งโอ้ไอ้แควดมึงไหนครับได้ เหยื่อน้ำใหม่ครับผมกินทุกอย่างครับ รับเอาวะเฮ้ยปันก็มึงไงไอ้แควดอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาแต่ด้วยเด้อ ตัวแกเลยเกินครับ เปล่าครับสายยันแน่เลยครับโอ้ยกดแทงครับโดดแดงครับท่านผู้ชมนี่ครับเฮ้ยโดดแดง
เนี่ยเดี๋ยวผมอะโอ้ยอะไรเบ็ดเกี้ยวเอาเบ็ดเกี้ยวเอาแฟนไปแล้วเอ็ดถ่ายดิแฟนเอ้เกื้อนเหรอดูควายนี้ดูควายนี้นี่ดูควายนี้นี่ดูนี่มุ้งออกขึ้นมาโอ้ยมุ้งเหยื่อเหยื่อผมครับอย่าโม้ครับเป็นลูกแก่คอยดูโอ้โหเกินครับท่านผู้ชมเกินโอเคครับท่านผู้ชมขอปิดทริปเพียงแค่นี้ครับนี่ครับบรรยากาศในทะเลตอนนี้ครับมืดไปหมดเย็นนะแฟนตรงนั้นครับนี่ครับวันนี้เขาแฮตติกครับมาสุดยอดจริงครับมาคนเดียวครับมานี่มากันสามคนนี่เหลือหายหมดโมนัดกันจริงๆหายเกลี้ยงเลยท่านผู้ชมเหลือ3 คนนี่ครับมาไต่เบิร์ดครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับโบโตเดี๋ยวผมทิ้งไว้หลังคลิปนะครับรักเรียบนะครับยังไม่ถึงฤดูกาลรักเรียบใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเจอกับไต่เบิร์ดได้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับเป็นไงครับน้าแฟนเยอะเป็นไงเดือดเองครับสุดยอดใช่ไหมวันนี้สีอะไรกินดีอะสีชมพูครับไม่ใช่สีไม่ไหม้บอกนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับโอเคครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแป๊บนึงนี่ครับโอ้พวกนี้มันกว่านี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยบ๊ายบายดีครับ